ปลายที่เสียบออกจากกัน To unfasten, lift the buckle flap and pull it apart. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศพนักงานต้อนรับจะเป็นผู้เปิดช่องเก็บหน้ากากออกซิเจนบริเวณแผงเหนือศีรษะ In case of loss of cabin pressure, the cabin crew will help you release the oxygen mask from the panel above you. ดึงหน้ากากลงมาสวมใส่รัดรอบศีรษะให้พอดีกับจมูกและปากแล้วหายใจตามปกติสวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงช่วยเหลือผู้อื่น Pull the mask firmly towards you. Place it over your nose and mouth. Tighten the strap and breathe normally. Fit your own mask first, then help others. ทางออกฉุกเฉินมีทั้งหมด4ทางคือด้านหน้า2ทางและด้านหลัง2ทางโดยสามารถสังเกตได้จากเครื่องหมายทางออกเหนือประตู The emergency exits are clearly marked with the exit signs. There are 4 exits, 2 at the front and 2 at the rear of the cabin. ระบบไฟนำทางที่พื้นจะนำท่านไปยังทางออกฉุกเฉินทิ้งสัมภาระทั้งหมดและตรงไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด The flow lighting system will lead you to the emergency exits. Leave all your belongings and proceed to the nearest exit. โปรดศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน Please review the safety card in your seat pocket. กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยให้กระชับเก็บสัมภาระและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดใหญ่เช่นคอมพิวเตอร์หลังท็อปในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งปรับที่พักแขนลงเปิดม่านหน้าต่างและปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรงฐาน Please securely fasten your seat belt. Stow your carry-on items and large portable electronic devices such as laptop in the overhead compartment or under the seat in front of you. Stow your tray table, lower the armrest, open the window shade, and adjust your seat back upright. เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาปฏิบัติตามสัญลักษณ์และป้ายประกาศต่างๆรวมถึงคำแนะนำจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะขอบพระคุณค่ะ To ensure your safety, please follow the signs and placards, including any advice from the cabin crew. Thank you for your attention.